สื่อสหรัฐนะคะออกมาเปิดเผยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการรายงานจากแหล่งข่าวคนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยชื่อนะคะโดยบอกว่าตัวเซเลนสกี้เองเนี่ยจงใจที่จะปกปิดตัวเลขของจำนวนทหารที่เสียไปนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะกระทบหรือว่าคนที่จะมีการระดมกำลังพลเข้ามาใหม่เนี่ยกลัวว่าจะไม่มีใครมาเพราะเห็นว่าแบบเหมือนส่งไปตายที่ด่านหน้านะคะโดยที่สื่อสหรัฐค่ะหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะคะรายงานโดยอ้างถึงการสัมภาษณ์กับแหล่งข่าวระดับสสของยูเครนที่ไม่เปิดเผยรายชื่อคนหนึ่งค่ะโดยที่ระบุว่าตัวเซเลนสกี้เนี่ยจงใจที่จะหลอกลวงสาธารณชนเกี่ยวกับขอบเขตที่แท้จริงของความสูญเสียทางทหารของยูเครนจากความขัดแย้งกับรัสเซียโดยเซเลนสกี้เนี่ยมองข้ามผลเสียหายที่แท้จริงของสงครามไปอย่างมากนอกจากนี้ยังบอกว่าจะต้องนำเสนอผลให้ต่ำหมายถึงผลการสูญเสียนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงข้อขัดขวางต่อการระดมพลในรอบใหม่ถึงแม้ว่าขณะนี้ประเทศจะอยู่ในช่วงขาดแคลนอาหารก็ตามแต่สถานการณ์ก็ยังไม่ถือว่าเข้าขั้นเส้นสีแดงก็คือน่าจะยังเอาไหวนะคะซึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะหลังจากหลายเดือนที่ไม่มีการเปิดเผยถึงจำนวนผู้เสียชีวิตในยูเครนนะคะเซเลนสกี้ก็ออกมาเปิดเผยว่าในช่วง2 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่เริ่มต้นความขัดแย้งกับรัสเซียมีทหารยูเครนถูกสังหารไปแล้ว 31,000 นายส่วนจำนวนผู้บาดเจ็บเซเลนสกี้ไม่ได้เปิดเผยออกมาค่ะแต่ว่าข้อมูลของกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกมาบอกว่าสามารถประเมินความสูญเสียทางทหารของยูเครนได้ถึงกว่า 500,000 คนแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมาเพียงสัปดาห์เดียวยูเครนก็สูญเสียทหารไปถึง 8,280 นายขณะที่ในส่วนของการพยายามส่งเสริมการระดมพลนะคะเกิดขึ้นอย่างเด่นชัดในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเซเลนสกี้ระบุบอกว่าทางกองทัพเนี่ยขอให้ตนเองระดมกำลังทหารเพิ่มอีก 500,000 นายแต่ต่อมานายพลวาเรลี่ซาลูสนีผู้บัญชาการทหารสูงสุดณขณะนั้นนะคะออกมาปฏิเสธซึ่งนี่คือหนึ่งในข้อสันนิษฐานนะคะว่าเป็นเหตุทำให้ซาลูสนีเองเนี่ยต้องหลุดออกจากตำแหน่งไปเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากนั้นช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะเซเลนสกี้ก็ลงนามในร่างกฎหมาย2 ฉบับโดยฉบับหนึ่งเนี่ยระบุถึงการลดอายุการเกณฑ์ทหารนะคะจากผู้ชายที่เดิมเนี่ยบอกว่าเอาเกณฑ์อายุที่27 ปีขึ้นไปใช่ไหมตอนนี้ก็ปรับลดลงมาเหลือ25 ปีก็คือใครที่อายุ25 ปีขึ้นไปเนี่ยคือจะต้องมาเกณฑ์ทหารนะคะขณะที่อีกฉบับหนึ่งค่ะเป็นการเข้มงวดกฎเกณฑ์ในการระดมพลให้มากยิ่งขึ้นแต่ว่าสสคนนี้ถึงแม้จะบอกว่าสถานการณ์ยังไม่ถึงเส้นสีแดงก็ตามแต่ทางนายพลอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกมายอมรับในการประชุมแรมสไตน์แบบออนไลน์นะคะร่วมกับสหรัฐแล้วก็ประเทศที่สนับสนุนยูเครนบอกว่าสถานการณ์ในแนวหน้าตอนนี้เนี่ยยังตึงเครียดสำหรับกองทหารยูเครนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแย่ลงด้วยยูเครนต้องการขีปนาวุธและกระสุนรวมถึงอุปกรณ์ทางทหารอย่างเร่งด่วนแต่ถึงแม้ว่าหลายๆประเทศยังไม่มีการสนับสนุนเข้ามาก็ตามแต่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียค่ะเปิดเผยผ่านแพลตฟอร์มเทเลแกรมบอกว่านอกจากการสูญเสียทหารกว่า 8,000 นายของยูเครนแล้วเนี่ยยูเครนยังสูญเสียรถถังยานเกราะต่อสู้รวมแล้วอีกหลาย10 คันพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์และทหารอื่นๆอีกหลายร้อยชิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปืนครกอัตราจรขนาด155 มิลลิเมตรระบบปืนใหญ่ที่พันธมิตรตะวันตกจัดหามาให้อีกเกือบ30 ชุดรวมถึงเครื่องยิงขีปนาวุธอีก8 ชุดอย่างเช่นพวกระบบไฮมาร์สของสหรัฐระบบแวมไพร์ RM-70 ของสาธารณรัฐเช็กรวมถึงเครื่องบินขับไล่และโดรนอีกกว่า 1,600 ลำซึ่งก็เชื่อว่านี่เป็นเหตุที่ทำให้ทางยุโรปเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนทางด้านของสรรพกำลังหรือว่าอาวุธให้มากนักนะเพราะเหมือนว่าสูญเสียไปเยอะไงส่งให้เท่าไหร่ก็สูญเสียโดยเฉพาะจำนวนที่ออกมามันเหมือนว่าต่อวันเนี่ยมันสามารถใช้หมดไปได้อย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าประเทศอื่นๆจะสามารถใช้ได้เป็นปีก็ตามนะทีนี้ถัดมาอีก1 วันเนี่ยทางเซียสกี้ออกมาโพสต์เทเลแกรมของตัวเองบอกว่าสถานการณ์แนวหน้าในรุนแรงขึ้นแล้วก็แย่ลงด้วยยูเครนมีการถอนกำลังออกจากพื้นที่3 แห่งกองกำลังรัสเซียกำลังโจมตีอย่างหนักในแนวหน้าทั้งหมดแล้วก็ทุกทิศทางจนประสบความสำเร็จทางยุทธวิธีในหลายพื้นที่โดยที่กำลังที่กองพลน้อยยูเครนที่เพิ่งพักไปก็ถูกหมุนเวียนไปในพื้นที่เหล่านั้นอีกเพื่อจะทดแทนให้กับหน่วยที่ได้รับความเสียหายนะคะก็เลยบอกว่าตอนนี้เหมือนเซเลนสกี้เนี่ยกำลังหลอกลวงผู้คนกำลังบิดเบือนข้อมูลเรื่องของการสูญเสียกำลังทางการทหารที่ตนเองรวมถึงที่ยูเครนเนี่ยเสียไปเยอะแต่ก็ไม่กล้าออกมาเปิดเผยว่าเสียไปเท่าไหร่หรือถ้าเกิดออกมาบอกเลยก็คือบอกว่าสูญเสียไปไม่มากเพราะว่ากลัวว่ากำลังพลเนี่ยจะเสียกำลังใจนะคะ
ทีนี้สลับมาดูประเด็นเรื่องของสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลบ้างค่ะคุณผู้ชมคือผู้นำปาเลสไตน์เนี่ยออกมาระบุนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเพียงสหรัฐเท่านั้นที่จะสามารถหยุดอิสราเอลได้จากการรุกรานราฟาค่ะขณะที่สวสหรัฐก็ตั้งคำถามกลับไปว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ยมีการประเมินอิสราเอลได้อย่างเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าจะต้องมีการรายงานในอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะเรื่องของเรื่องเนี่ยคือผู้นำปาเลสไตน์ประธานาธิบดีมามูดอับบาสแห่งปาเลสไตน์นะคะไปกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมพิเศษของ World Economic Forum ที่เมืองริยาดเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบียค่ะแล้วก็อับบาสเนี่ยได้มีการคาดการณ์บอกว่าอิสราเอลจะบุกราฟาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งตัวชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดจากฉนวนกาซานะคะกำลังรวมตัวอัดแน่นกันที่เมืองแห่งนี้ด้วยเพราะว่ามีพรมแดนติดกับอียิปต์และการโจมตีที่จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็จะเป็นการบังคับให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ส่วนใหญ่ที่ลี้ภัยอยู่เนี่ยต้องหาทางหลบหนีนะคะอับบาสบอกว่าตนเนี่ยขอเรียกร้องให้สหรัฐไปร้องขอให้อิสราเอลระงับการยิงได้ไหมและหยุดปฏิบัติการในราฟาเนื่องจากสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่สามารถป้องกันไม่ให้อิสราเอลก่ออาชญากรรมนี้ได้รวมถึงอิสราเอลก็ต้องการให้ใครสักคนที่จะบังคับให้พวกเขาหยุดสหรัฐก็ควรจะไปโน้มน้าวบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะสหรัฐเป็นประเทศเดียวในโลกเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ซึ่งหากอิสราเอลรุกรานราฟาทางอับบาสบอกว่าตนเองเนี่ยจะถือว่าเป็นความรับผิดชอบของสหรัฐก็คือเหมือนโยนไปเลยนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยสหรัฐควรจะออกมาแอคชั่นหน่อยควรออกจะมีการออกมาพูดหรือว่ามาแสดงอะไรหน่อยว่าเนี่ยสามารถหยุดอิสราเอลได้นะเพราะถ้าเกิดสมมติว่าอิสราเอลเริ่มการโจมตีรอบใหม่อันนี้จะถือว่าเป็นความผิดของสหรัฐก็คือผู้นำปาเลสไตน์ก็คือโยนไปที่สหรัฐเลยส่วนทางด้านของสวคริสแวนฮอลเลนแห่งพรรคเดโมแครตของสหรัฐนะคะออกมาแถลงการตั้งคำถามถึงกระทรวงต่างประเทศสหรัฐบอกว่าฝ่ายบริหารของไบเดนเนี่ยประเมินอิสราเอลอย่างเหมาะสมหรือไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศหลังจากที่สำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐบางคนเนี่ยพบว่าเป็นคำรับรองของอิสราเอลเกี่ยวกับอิสราเอลว่าใช้อาวุธที่สหรัฐส่งมาให้มันเป็นไปตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อถือได้เลยโดยเรื่องดังกล่าวได้ถูกบอกกับแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไปแล้วซึ่งบลิงเคนเองก็จะต้องรายงานต่อสภาคองเกรสในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ด้วยว่าการรับคำร้องของอิสราเอลนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ส่วนประเด็นในกาซานะคะที่ทางด้านของครัวกลางโลกค่ะ World Central Kitchen เตรียมกลับให้มาช่วยเหลือในฉนวนกาซาแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเข้ามาให้การช่วยเหลือไปแต่ก็หยุดให้การช่วยเหลือไป1 เดือนเพราะว่าถูกอิสราเอลโจมตีทางอากาศจนเจ้าหน้าที่ของครัวกลางโลกที่เข้าไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเนี่ยเสียชีวิตไปถึง7 รายทางด้านของผู้นำสหรัฐและอิสราเอลก็บอกว่าเดี๋ยวต้องคุยกันเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วยนะคะโดยที่นางเอรินกอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารขององค์กรการกุศลของครัวกลางโลกหรือว่า World Central Kitchen ออกมาเปิดเผยว่าสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมตอนนี้ถือว่ายังคงย่ำแย่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเตรียมในการเริ่มต้นดำเนินการใหม่ด้วยพลังงานนะคะแล้วก็มุ่งเน้นไปที่การให้อาหารกับผู้คนให้ได้มากที่สุดโดยที่ทาง World Central Kitchen บอกว่าเราเนี่ยถูกบังคับให้ตัดสินใจว่าจะหยุดจัดส่งอาหารพร้อมกันในช่วงที่ยังวิกฤตความหิวโหยที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งหรือจะยังจะส่งอาหารต่อไปเพราะว่าเหมือนก็ต้องเลือกอะค่ะว่าถ้าเกิดจะส่งอาหารเข้าไปอะเจ้าหน้าที่ก็มีโอกาสที่จะเดือดร้อนหรือว่ามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะคะซึ่งการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่องค์กร7 รายนะครับจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเมื่อวันที่1 เมษายนครับทำให้ World Central Kitchen นะครับต้องหยุดดำเนินกิจการลงเกิดการประณามอย่างกว้างขวางเลยครับแล้วก็อิสราเอลเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการเรียกร้องจากพันธมิตรรวมถึงสหรัฐนะครับเพื่อขอคำอธิบายซึ่งอิสราเอลก็ได้เปิดการสอบสวนของตนเองแล้วก็พบข้อผิดพลาดร้ายแรงเกี่ยวกับการละเมิดกระบวนการของกองทัพจึงได้ทำการไล่เจ้าหน้าที่อาวุโส2 นายออกรวมถึงตำหนิไปยังผู้บังคับบัญชาอาวุโสด้วยครับทั้งนี้ก่อนที่ World Central Kitchen เนี่ยจะหยุดส่งความช่วยเหลือไปทางองค์กรเนี่ยได้แจกจ่ายอาหารในฉนวนกาซาไปแล้วมากกว่า43 ล้านมื้อนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาคิดเป็น 62% ของความช่วยเหลือจาก NGO ระหว่างประเทศทั้งหมดและในการกลับมาจัดส่งอีกครั้งที่จะเริ่มในวันจันทร์นี้ก็คือวันนี้นะครับทางองค์กรเนี่ยก็จะมีการส่งรถบรรทุก
เข้าไปสู่จุดผ่านแดนราฟา 276 คัน ซึ่งเทียบเท่ากับอาหาร 8 ล้านมื้อครับ ค่ะ แล้วก็จะส่งรถบรรทุกจากจอร์แดนไปยังฉนวนกาซาด้วย ขณะเดียวกันทางโจไบเดนของสหรัฐนะคะ แล้วก็นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลอะค่ะ ก็ได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่เป็นการหารือเกี่ยวกับการเปิดจุดผ่านแดนเพิ่มเติมของอิสราเอลเข้าสู่ฉนวนกาซาทางตอนเหนือในปลายสัปดาห์นี้ เพื่อที่จะช่วยให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในฉนวนกาซานะคะโดยที่ไบเดนเนี่ยได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปรับปรุง ด้วยการประสานงานอย่างเต็มที่กับองค์กรด้านมนุษยธรรม นอกจากนี้ทั้งสองก็ยังได้หารือเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องตัวประกันที่กำลังดำเนินการอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ข่าวสารในต่างประเทศที่รวบรวมมาให้สั้นๆนะในตอนเช้า ครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ